ท้องฟ้าวันนี้สวยแปลกๆท้องฟ้าในเช้าวันนี้ขายแค่นี้ก็ขายไม่ไหวแล้วชามะนาวแดงมากินไก่มาแล้วมีลาบมาแล้วนี่เอาเร็วๆนกมาแย่งกินนะเร็วกินอะไรกันจ้าทางไอ้ตาหวานไม่ต้องมามองหน้าเลยเชื่อในความรู้สึกจริงๆเนี่ยพี่ไม่ได้ดูเพื่อน มากินข้าวเช้ากันค่ะพี่น้องน้ำพริกปลาร้าข้าวเหนียวไก่ทอดมากินน้ำกันเลยจ้าแซ่บกินง่ายๆอยู่ง่ายๆเนาะ